เวลาเราไม่มีตังค์อ่ะคนจะดูถูกคนไม่อยากอยู่ใกล้หรอกคนไม่อยากรู้จักคนที่เคยสนิทก็จะไม่สนิทคนที่เคยรักก็จะไม่รักคนที่เคยอยู่ข้างๆกันก็จะไม่อยู่เพราะเขาก็ไม่อยากเดือดร้อนการรู้จักคนจนการรู้จักคนเป็นหนี้มันไม่ดีหรอกมันต้องรู้จักคนที่ให้คนที่เปย์คนที่ป่าเพราะงั้นเราต้องไม่มีตังค์กันด้วยเพื่อลงคำสบประมาทคำดูถูกเรา